ถ้าเอคนจ๋วยคนจ๋วยจ๋าทำไมยัยจ๊ะจะพักผ่อนเลยจ๊ะเหมือนเขี้ยวจังเลยจ้ะขอยุ้มทีได้ไหมจับตรงนี้ได้ไหมจับตรงนี้ได้ไหมจับพุงได้ไหมจับตรงไหนได้บ้างเหมือนเขี้ยวนะนี่มันเขี้ยวนะนี่เด็กน้อยทำไมนอนตัวแบนขนาดนั้นคะทำไมหนูนอนตัวแบนขนาดนั้นนี่อ้วนนี่อ้วนนี่อ้วนมันเขี้ยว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 เด็กใหญ่เด็กเด็กขี้อ้อนค่ะขี้อ้อนที่สุดเลยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมจิ้ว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 มีทำทรงผมเสียกันหมดเลยเนี่ยยุ้ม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 มันเขี้ยวมันเขี้ยวมันเขี้ยว